สวัสดีค่ะวันนี้น้องนิ้งออกไปไส้มุ่นเด้อค่ะวันนี้พาอยู่ลูกไม้เขามาเนาะเขามายำทางภาคอีสานเฮานี่ฝนตกแล้วจ้าอย่างนี้ฝนตกต้นไม้กับโคลนเป็นบางส่วนค่ะนี่ถนนกระจืนเนาะนี่กำลังไปแหละค่ะห้ามสีหอดแล้วเด้อนี่ทั้งหน้านี่ก็เป็นบันดาปงค่ะฝนตกตลอดทั้งเบิดมือเลยเบิดมือเท่าคำแล้วจ้ะตั้งแต่เช้ามานี่เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนค่ะได้พ่อได้หายใจเนี่ยข้าวหนึ่งกับมาอีกค่ะโอ้ยังว่าน้ำกระท่วมเขากระท่วมโอเคจ้าเดี๋ยวใกล้ๆหอดทุ่งหน้าเนาะเดี๋ยวสิเขาไปในทุ่งหน้าอยู่จ้าเดี๋ยวนุ้งนิ้งสิส่งคลิปใหม่อัดคลิปใหม่ให้ติดตามเนาะจ้าเนาะไปยามทงยามหน้ายามคันแท่เนาะจ้าเนาะบ๊ายบาย